สวัสดีเพื่อนๆชาวเทคอดอปทุกคนครับคลิปนี้พี่ลักษ์มาเตือนภัยเตือนภัยนะครับเพราะหัวข้อที่เราจะคุยกันคืออันตรายที่หลายคนมองข้ามและอาจส่งผลต่อให้เซิร์ฟเวอร์มันดาวดาวเลยนะใช้งานไม่ได้แหละนะครับ VMware Hyperconverged Proxmox หรืออะไรก็ตามนะครับใช้อยู่เฮ้ยระบบทำไมออฟไลน์นี่ครับเกิดปัญหาเรื่องพวกนี้นะทำให้โอ้ยวุ่นวายนะครับวุ่นวายนะถ้ารู้สิ่งที่พี่จะบอกมันจะไม่เกิดขึ้นถ้ารู้สิ่งที่พี่จะบอกจะไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วพี่รักรู้ได้ไงก็เพราะว่ามันมีคนเจอแล้วพี่รักเองก็ทำงานแล้วจะต้องไปช่วยเหลือนะเพื่อจะจัดการยังไงให้กลับขึ้นมาทำงานได้ปกติไงก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเห็นไหมครับดังนั้นอันตรายอะไรล่ะที่พวกเรามองข้ามกันอยากรู้ใช่ไหมถ้าอยากรู้ก็ดูให้จบในคลิปนะครับแต่ก่อนอื่นนะที่จะเล่าเรื่องนี้ฝากพวกเรานะครับเข้ามากด subscribe ช่อง Tech Adopt นะกด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับกด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับกดเถอะครับกดเถอะนะช่วยพี่ด้วยนะจะได้มี subscriber เยอะๆเวลาพี่คุยเรื่องเนื้อหาที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยมันจะได้กระจายคนเยอะๆนะครับและอีกอันนึงก็คือจอยนะครับทำบุญพวกเราเนี่ยมีบอกบุญนั่นโน่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับสร้างวัดสร้างวาอารามใช่ไหมนะครับพี่ก็จะบอกบุญว่านะครับท่านไหนที่เห็นว่าความรู้ที่พี่เองเนี่ยนะครับทำแล้วก็เอามาคุยให้พวกเราฟังมันเกิดจากประสบการณ์ใช่ไหมหมายความว่ามันมีคนเจอมาแล้วหรือพี่เองเจอแล้วก็รู้ว่ามันควรจะไกด์ไลน์ยังไงแนะนำให้พวกเราไม่ต้องไปเจอปัญหานั้นหรือนะจากที่พี่เองเนี่ยนะครับได้เห็นคอมเมนต์จากพวกเราจำนวนมากเนี่ยมาขอบคุณพี่รักนะครับพี่ก็ต้องบอกว่านั่นแหละมีคนจำนวนมากในช่อง Tech Adopt เข้ามาขอบคุณพี่นะครับและจำนวนมากเลยนะที่ไม่ได้ Subscriber ช่อง Tech Adopt นะครับไหนๆพวกเราเข้ามาดูแล้วนะการที่เรามากดไลค์กด Subscribe กดแชร์ดูคลิปพี่รักมันก็จะทำให้บุญกุศลเกิดต่อพวกเราด้วยเช่นกันโดยเฉพาะถ้าจะสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็สามารถที่จะเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งได้เลยนะครับกดจอยเหล่าแฟนพันธ์แท้กดจอยเหล่าสาวก Tech Adopt กดจอย VVIP ตามจิตศรัทธานะครับตามจิตศรัทธานะฮะเพราะว่าถ้าพวกเรานะครับเข้ามาจอยเข้ามานะครับ subscribe นะโดยเฉพาะจอย member นะเวลาที่มีคำถามจากพวกเราคนที่จอย member มันจะมีสัญลักษณ์ดาวรูปดาวนะครับมันจะมีสัญลักษณ์รูปดาวเนี่ยขอบคุณเพื่อนๆที่เขาได้มาจอยเนี่ยฮะมันจะขึ้นอย่างเงี้ยพอมีคำถามจากพวกเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่จอยเป็นเมมเบอร์พี่จะตอบก่อนคุณประโยชน์คือพี่จะตอบก่อนนะครับใครเป็น VVIP ถ้าคำถามนะมาพี่ก็จะตอบก่อนนะครับก็จะให้ความให้ให้ให้การตอบสนองกับผู้มีอุปการะคุณของช่องเรียกอย่างนั้นได้ไหมนะครับไม่เรียกงั้นดีกว่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับพี่ก็จะช่วยตอบตรงนี้ให้นะครับส่วนน้องๆที่ยังไม่ได้ตอบถามมาพี่เขาพยายามตอบนะแต่ก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ความสำคัญกับคนที่เขาสนับสนุนช่อง Tech Adopt แล้วคนที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt พี่ก็บอกว่าบุญด้านการให้ความรู้วิทยาทานก็ขอให้ส่งผลกระทบในเรื่องที่ดีกับพวกเราโดยเฉพาะในปี2567นะครับใครเข้ามากด subscribe ช่อง Tech Adopt ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยความรู้ด้วยปัญญาเอาไปหาทรัพย์สินมหาศาลตามที่ต้องการนะโอเคงั้นเข้าสู่เนื้อหาเลยแล้วกันนะครับเนื้อหาของเราก็คือนี่แหละนะภัยอันตรายที่หลายคนมองข้ามนะครับคลิปนี้ไม่ยาวหลายคนใช้ virtualization อยู่ไม่ว่าจะเป็น Proxmox VMware นะครับสิ่งที่ทุกคนมองข้ามคืออะไรรู้ไหมนะเวลาคุณมอนิเตอร์ระบบนะครับสิ่งที่คุณเห็นคุณก็จะเห็นว่าเนี่ย CPU ใช้เท่านี้CPU ไม่ค่อยมีปัญหาฮะ RAM ไม่ค่อยมีปัญหาฮะดิสเหลือเยอะเนี่ยมี21เทอร์เนี่ย capacity เนี่ยใช้ไปแค่10 เทอร์เองนะ
นะครับไอ้เรื่องที่พี่บอกว่ามันคือภัยอันตรายมันคือภัยอันตรายนะที่เรามองข้ามคือเรื่องอะไรรู้ไหมพี่ก็กลับมาถามพวกเราอีกนั่นแหละมันคือเรื่อง capacity capacity นะครับหรือ data store เนี่ยครับเรามี production data store อยู่นะเรามี production data store อยู่กลับไปเช็คของตัวเองกลับไปเช็คของตัวเองนะครับการเช็คแบบที่เนี่ยฮะพี่รักทำให้ดูตอนนี้เนี่ยนะคุณเช็คได้นะครับนะคุณเช็คได้อย่างนี้เลยดู summary นะครับคุณมี data store กี่อันคุณเช็คให้หมดนะสเตจที่1คือเห็นที่มันเนี่ยครับมันใช้และมันฟรีเนี่ยมัน total กับมันฟรีเนี่ยอย่างเงี้ยดูปลอดภัยแต่ขยับมาสำหรับองค์กรพวกเรางานโปรดักชันของเราถ้าเราไปดูตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บไอ้สีน้ำเงินมันอยู่ตัวนี้สมมุติสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะสมมติรูปเมื่อกี้ยังไม่ตื่นเต้นอันนี้ชิวๆได้ใช่ไหมชิวๆได้แต่สมมติเป็นอย่างนี้ล่ะสมมตินะโปรดักชันคุณเป็นแบบนี้นะครับโปรดักชันคุณเป็นแบบนี้อย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายที่แล้วนะหลายที่หลายองค์กรแล้วด้วยความที่นะครับด้วยความที่คิดว่ายังมีสเปซอยู่ยิ่งเป็นพวก SCI ยิ่งอันตราย SCI มันมีการ replicate ข้ามโหนดดังนั้นเนี่ยดิสมันเป็น distributed storage ถูกไหมพวก SCI มันจะมีแจ้งเตือนเลยว่าresiliency มีปัญหา resiliency หมายความว่าถ้ามันมีอยู่3โหนดปกติ capacity มันจะใช้ได้1ใน3โดยประมาณ3โหนด4โหนดมันจะใช้ได้ประมาณ1ใน3 30กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับและใช้จริงๆดังนั้นเนี่ยพอมันใช้ 75% อย่างเงี้ยมันจะขึ้นเตือนเลย resiliency มีปัญหาหมายความว่าถ้าโหนดใดโหนดหนึ่งหายไปถ้ามันจะหายไปอีกโหนดหนึ่งเนี่ยมันอันตรายเลยเข้าใจไหมฮะมันอันตรายมากดังนั้นภัยที่พี่จะเตือนก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามอนิเตอร์ data store data store มันคืออะไร data store มันคือแหล่งเก็บ virtual machine ทั้งหลายทั้งปวงใช่ไหมเนี่ยสมมุติว่าพี่เอามาตรงนี้พี่มาคลิกเห็นไหม TA-DC1 มันใช้ data store อะไร production อะไรอีกฮะ Nexus ใช้ production เราจิ้มอย่างนี้ได้นะแล้วเอามาคลิก production มันจะรู้เลยว่าไอเนี้ยมันใช้ data store อะไรแล้ว production ขององค์กรคุณบริษัทคุณเนี่ยมันอยู่บน data store อะไรคุณสามารถ separate มันได้และดูมันได้นะครับปัญหาก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดภาพนี้ดิสใกล้จะเต็มแล้วในความเป็นจริงคือ VM gate เหล่านี้นะครับ VM gate เหล่านี้ที่คุณ assign virtual disk ให้มัน VM เหล่านี้มันจะมี disk ใช่ไหมมันจะมี hard disk ใช่ไหมเนี่ย VM พวกนี้มันจะมี hard disk ถูกไหมเนี่ย disk 1 disk 2 disk 3เห็นไหม1เทอนะหลายคนตอนสร้าง virtual machine ไม่ได้ตระหนักว่า capacity ของ data store มันคือเท่าไหร่นะบางองค์กรเขาก็ทำดีนะเขา control ว่าเนี่ยนะครับเขามี capacity total เท่านี้เขาจะต้องจัดสรรให้ VM guest หรือ virtual machine แต่ละเครื่องเท่าไหร่ต่อให้ใช้เต็มที่จัดสรรก็ไม่เกิน capacity นี้เข้าใจไหมก็ไม่เกิน capacity นี้แน่นอนนะครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีการควบคุม capacity ของ virtual machine ทั้งหลายทั้งปวงต่อให้ใช้เต็มพิกัดแล้วอาจจะ 80% ของ
total capacity ก็ได้อันนั้นไม่อันตรายถ้าควบคุมแต่องค์กร 90% ไม่ควบคุมดังนั้นกลับมาที่ virtual machine นะครับ virtual machine ทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยปรากฏว่า allocate capacity total ทั้งทุก VM มากกว่า20 กว่าเธอมากกว่า 21.64 เธอมากกว่านะปรากฏว่าพอมันมากกว่าอยู่แล้วมันใช้มาเกือบหมดแล้วเสร็จปุ๊บอันนี้ฟรีข้างบนลืมไปซะนะฟรีข้างบนไม่ใช่ละนะพอคุณ allocate โดย total VM ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิน 21.64 แล้วอยู่องค์กรคุณมีโปรเจกต์สำคัญมีงานสำคัญนะถ้าเป็นงาน Database งานอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็คงไม่ได้กิน capacity เยอะแต่มันดันเป็นไฟล์ข้อมูลไฟล์โยนขึ้นมาปั๊บนะครับเกิดอะไรขึ้นพอโยนขึ้นมาปุ๊บนะพอคุณโยนขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับปั๊บสมมติอันที่2คือแดงปึ๊กเกิดอะไรขึ้นครับออฟไลน์นี่ครับเขตที่คาดไม่ถึงหลายๆองค์กรมักเจอเลยล่ะนะครับบางคนที่ฟังคลิปนี้อาจจะมีประสบการณ์นะครับนี่คืออันตรายที่มองไม่เห็นเพราะเราคือคนมาดูใหม่หรือเราจะคนดูเดิมก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า virtual machine gate พวกนี้มันอยู่มานานแล้วเนี่ยนะครับคำถามก็คือถ้าจะไม่ให้เกิดเหตุอย่างนั้นทำอย่างไรข้อที่1เลยให้คุณไปเซอร์เวย์ระบบของคุณเนี่ยทุกๆ VM นะครับทุกๆ VM นะถ้าจะให้ดีคุณใช้ tool ตัวนี้เนี่ยคุณใช้ RV2 เนี่ยนะครับผมเคยสอนนะเนี่ยพี่รักเคยสอน RV2 เนี่ยคลิปพี่รักอะไรเนี่ยไปดูได้เนี่ยนะคุณไปดาวน์โหลด RV2 นะเนี่ยดาวน์โหลดมาเลยปัจจุบันเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเอามา connect vCenter หรือเอามา connect ไอ้เจ้าตัว vSphere ของคุณถ้าคุณมี vCenter ก็ connect vCenter มันจะกวาดทีเดียวทั้งหมดแล้วมันจะเห็นเลยว่า data มันจะเห็นเลยว่าเครื่องทุกเครื่องทั้งหมดเนี่ยใช้ดิสเท่าไหร่ allocate เท่าไหร่แล้วใช้ไปเท่าไหร่คุณ provision เท่าไหร่คุณ provision over more than data store หรือเปล่าที่คุณมีเข้าใจไหมนะครับแล้วอันไหนมันโตเท่าไหร่คุณใช้ tool ตัวนี้ได้ RV2 นะครับใครใช้ไม่เป็นก็ไปดูคลิปเนี่ยน่าจะอธิบายพอเข้าใจแหละนะครับจริงๆก็ไปใช้ไม่ได้ยากอะไรนะ RV2 โหลดมาเนี่ยมันจะเห็นนะข้อมูลนะครับว่า virtual disk เท่าไหร่ provisioning เท่าไหร่ยึดเท่าไหร่ยึดไปแล้วเท่าไหร่เข้าใจไหมแล้วคุณก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาซัมมาไรซ์เป็นกิ๊กเป็นเธอก็แล้วแต่แล้วมันจะเทียบได้เลยว่าไอที่ use ไปเนี่ยเท่าไหร่แล้วและไอที่สำคัญคือไอ provisioning ปัญหาคือ provisioning เกิน capacity ที่มีอยู่จริงตั้งแต่แรกพอเป็นเช่นนั้นนะครับใน virtual gate ของคุณเนี่ยมันอาจจะโตแต่มันโตสุดปุ๊บมันอาจจะโตสักตัวหนึ่งแล้วเกิดปัญหาว่าโตไปโตมาโตเกินกว่านี้เลยพังนะครับพังนะซึ่งวิธีที่ถูกต้องคุณต้องดีไซน์ว่า capacity เท่านี้นะครับ virtual disk ที่คุณใส่เข้าไปนะครับคุณพยายามใส่เป็นแบบไหนแบบติ๊กไปเลยดีกว่าแล้วคุณคำนวณซิว่ามันต้องไม่เกินกับเนี่ย capacity ของ data store และคุณควรจะมีการกำหนด threshold คุณควรจะมีการกำหนด threshold นะครับอย่างเช่น data store เนี่ยเราคลิก new alarm แล้วก็เสร็จปุ๊บกำหนด threshold ได้ 75% นะครับ critical นะ next นะครับจะส่งอีเมลบอกจะอะไรก็ว่านไปนะถ้าคุณทำให้ระบบส่งอีเมลรันสคริปต์นั่นโน่นนี่ก็ว่านไปนะก็อันนี้ผมยังไม่ได้มีตัวส่งให้อื่นๆนะไม่ได้กำหนดไว้แต่ในเชิงการปฏิบัติพวกเราก็ต้องไปส่งเมลแจ้งนั่นโน่นนี่หรือมันขึ้นอยู่หน้าจอนี่มันอะลามเนี่ยครับเนี่ย 75% ถ้า
ต่ำกว่าก็ปกติอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยก็ทำ threshold ไว้เพราะถ้าคุณไม่ทำ threshold คุณก็ไม่รู้หรือเข้าใจไหมครับแต่วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างที่พี่ลักษณ์บอกว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่เรามองข้ามคือการจัดสรร capacity อย่างเคร่งครัดคุณจะต้องทำอย่างมีวินัยและการจัดสรรนั้นมันก็ต้องนะครับมันก็ต้องแม่นยำโอเคไหมดังนั้นเวลาคุณทำ virtual machine พวกนี้คุณต้องควบคุมได้ซีกี่กิกได้ดีเท่าไหร่เครื่องไหนไม่จำเป็นต้อง allocate เยอะๆให้น้อยๆไว้ก่อนเพราะมันขยายทีหลังได้ให้น้อยๆแล้วค่อยขยายหลักการคืออย่างนั้นถ้าคุณให้เยอะๆนะครับคุณไปโม้กับ user ว่ามี capacity อย่างนั้นดันไปใช้ thin provisioning ก่อนนรกมาเยือนได้เลยนะ thin provisioning เนี่ยนะครับเจอกันหลายที่แล้วโอเคไหมนี่แหละคือสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องกลับไปคือรีเช็คstorage ตัวเองก่อนนะอย่างเงี้ยดีตั้ง threshold ไว้นะฮะตั้ง threshold ไว้ 75% ถ้ามันเกินหรือมันถึงมันจะ warning ให้เราและต่อมาก็คือนะต่อมาคือไปจัดการเช็ค VM ทุกอันทั้งหมดเลยว่า use กับ provisioning มันเป็นเท่าไหร่และไอ้ provisioning เนี่ยมันเกิน capacity ที่เรามีอยู่หรือไม่ถ้ามันเกินวิธีการ take action ก็คือคุณจะต้องไปทำการปรับใหม่แต่ VMware หรือ virtual machine พวกนี้สมมติคุณเคยให้ไป1 TB คุณจะมาขยายลดลงเป็นหรือ500 กิกมันทำไม่ได้คุณต้องแพลนในการที่จะ migration data จาก drive 1 TB มา drive 500 กิกค่อยๆทำนะเพราะเพิ่ม500 กิกเข้าไปมันอาจจะส่งผลกระทบกับ capacity โดยรวมเดี๋ยวระบบมีปัญหาอีกคุณก็ต้องค่อยที่จะโยกย้ายแล้วก็สุดท้ายก็คือลบไฟล์ VMDK หรือไฟล์ disk นั้นที่มีเทราไบต์ใหญ่กว่านะครับหรือวิธีการที่ดีที่สุดก็คือนะครับคุณก็แพลนนะครับรีเพจมันอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณต้องแบ็กอัพข้อมูลก่อนให้ระบบทั้งหมดอยู่ภายใต้ควบคุมและก็ต่อให้ใช้พื้นที่เต็มทุก virtual machine ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อ total system data store ถ้าคุณควบคุมใช้ให้เต็มสุดๆมันควรจะอยู่สัก 90-80% เพราะถ้า 90% จริงๆแล้วเนี่ยระบบที่จะทำให้ performance ดีเนี่ยมันต้องมี space เนี่ยนะครับก็ประมาณสักไม่ควรเหลือ 90%โทษทีไม่ควรเหลือน้อยกว่า 10% นะครับ 85% ระบบน่าจะ performance ได้อยู่แต่ถ้า 90% ระบบจะเริ่มอืดนะครับต่อมาคำแนะนำต่อมาคือคุณเป็นไปได้คุณแยกหลาย Data Storeนี้อาจจะเก็บข้อมูลที่เป็นไฟล์แชร์หรือไฟล์ที่มันมีขนาดใหญ่อีก Data Store นึงนะครับคุณก็อาจจะเป็นDB Data Store สมมติคุณอาจจะเป็น DB Data Store ถ้าเป็นไปได้คุณแยกเพราะพฤติกรรมของระบบมันโตต่างกันไงถ้าเป็นไฟล์แชร์หรืออะไรก็ตามที่เป็นคอนเทนต์เป็น Data ไฟล์เป็น Object มันจะขนาดใหญ่แล้วมันมีโอกาสที่จะโตแบบตรงนั้นแต่ถ้าเราควบคุมอย่างดีก็ไม่มีปัญหาแต่ในเชิงโปรดักชันงานอะไรก็ตามที่มันเป็นงานที่ต้องใช้ความเร็วสูงมันอยู่บน disk spindle ที่แรง SSD NVMe มันแพงถูกไหมครับเราก็เป็นพวกงาน database งานอะไรที่ต้องเขียนอ่านเร็วๆเอาไปอยู่ตรงนั้นงานใดๆก็ตามที่มันเป็น capacity consume ไฟล์แชร์วิดีโอนั่นนี่คุณก็หรืองานเทสคุณอาจจะแยกออกไปเพื่อให้โปรดักชันมันไม่กวนกันใช่ไหมฮะคุณก็อาจจะต้องแยก separate แล้วคุณก็ควบคุมมันและที่สำคัญคือถ้าระบบคุณมีความสามารถในการนะครับขยายมันมีขยายได้แล้วเนี่ย increase เห็นไหม capacity เนี่ยนะครับถ้าวางแผนดีๆคุณควรวางแผนตอนที่คุณ map disk มาให้กับระบบ map disk มาให้กับระบบคุณควรจะเหลือไว้อย่าโยนมา 100% แต่คุณต้องเช็คก่อนว่าระบบของคุณมันเอื้ออำนวยในการที่จะ expand และขยายเพิ่มได้หรือเปล่าสมมติคุณใช้แซนอย่างเงี้ย
คุณอาจจะโยนมา4 เทราไบต์คุณอาจจะเหลือไว้ข้างบนแซนที่เป็นฟรีอยู่สัก500 กิกสมมติ500 กิกหรือ1 เทอร์ก็ได้ถ้าเกิดวิกฤตตรงนั้นคุณก็เพิ่มแล้วก็ expand มาที่ VM ก็ยังได้แต่คุณต้องเช็คก่อนว่าระบบคุณมันเอื้ออำนวยหรือทำได้หรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นความรู้เอามาฝากพวกเรานะเอามาฝากพวกเราเพื่อที่ว่าคุณจะไม่เจอปัญหาอันน่าปวดหัวที่นะครับคุณจะได้ไม่ต้องมองข้ามปัญหาพวกนี้ปัญหาเรื่องพวกนี้หลายๆองค์กรมองข้ามแล้วเวลามันเกิดเหตุผลกระทบมันเยอะนะครับผลกระทบมันเยอะคุณจะรีสโตร์ระบบได้ไหมคุณมีแบ็กอัพเป็นเรื่องที่ดีคุณจะต้องมีแบ็กอัพแต่คำถามคือ storage ของ virtual machine มันออฟไลน์อ่ะมันออฟไลน์ทางเดียวที่จะให้มันออนไลน์ได้มันต้องมี capacity เพิ่มนะครับถ้าคุณมี expand capacity ของ data store ได้ก็จะช่วยชีวิตของคุณได้แล้วคุณก็ค่อยๆ move data VM gate เนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยไปที่อื่นก่อนเพื่อ clear data store ให้มันมีพื้นที่เหลือๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีล่ะคุณไม่มีพื้นที่ที่จะมา extend increase data store นั้นทำไงคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะคุณจะต้องหาแหล่งพื้นที่ใหม่แล้วก็เอาข้อมูลที่คุณแบ็กอัพไว้มารีสโตร์คิดดูว่าคุณมี50 30 40 20 VM ที่อยู่บน Data Store นั้นแล้วคุณ expand มันไม่ได้คุณทำให้มันออนไลน์กลับมาไม่ได้คุณต้องกลับไปรีสโตร์แบบนั่นเลยฮะนานเท่าไหร่ล่ะ RTO RPO ที่คุณว่าคุณได้ใช้ตอนนี้แต่ RTO อ่ะคุณจะมีเท่าไหร่ล่ะถึงจะพอแล้วสูญเสียเท่าไหร่ดาวไทม์เกิดขึ้นเนี่ย1 ชั่วโมงกี่ล้านกี่แสนกี่หมื่นล่ะนะดังนั้นความรู้ที่พี่เอามาฝากในคลิปนี้เนี่ยโคตรมีมูลค่าเลยนะเอาไปเช็คของตัวเองนะจะได้ไม่ต้องไปกราบอ้อนวอนเทพพยดานะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นด้วยนะมันมองไม่เห็นเพราะมันถูกจัดการมาไม่ดีนะพื้นที่ที่ allocate ตั้งแต่แรกเยอะมากกว่าพื้นที่ที่มีอยู่จริงเงี้ยบางทีเราไปดูใหม่เงี้ยเราเป็นคนไอทีใหม่เงี้ยหรือแม้กระทั่งคนไอทีเก่าตอนทำลืมคิดไงพอเกิดเหตุมันก็นะน่าเอ็นดูเหลือเกินไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยเอามาพูดไม่อยากให้เกิดปัญหานี้ขึ้นเลยเอามาพูดเอามาคุยให้ฟังนะครับใครฟังคลิปนี้แล้วบอกว่าพี่ลักษณ์พูดได้สุดยอดมากและดีมากเลยหัวข้อนี้บอกหน่อยใต้คลิปโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ